มาถึงอุทยานนะวนอุทยานน้ำตกกระเปราะดูครับดูไม่มีคนไม่มีใครไม่มีใครเลยจริงๆมันเงียบอย่างนี้หรือว่ามันไกลจากตัวเมืองคนเขาถึงไม่ค่อยอยากจะมาเที่ยวสวยด้วยเป็นไงได้ยินไหมสวยด้วยเราก็จะเดินไปดูต่อบรรยากาศก็สบายนะอันนี้ต้องซีเรียสอะไรโอ้โหใช้ได้อยู่น้ำตกสำหรับที่นี่ก็ถือว่าโอเคเลยตกก็ถือว่าใสเราเข้าด้านนู้นเราไม่ได้เข้าด้านนี้นู่นห้ามผ่านครับสบายไปดูดิมันทำเหมือนน่ะแสดงว่าน้ำตกที่นี่มีน้ำลงไปดูลงไปได้ปะมันจะประเดี๋ยวเขาให้อยู่ตรงนี้แต่เขาไม่ให้ผ่านไปทางโน้นครับมันลึกกันเขตแดนไว้ด้วยครับดูครับมาเงี้ยวโอเคมีคนซักผ้าด้วยเป็นไงแน่นอนจริงกูจะโดนลูกปืนไหมเนี่ยกูมาป้ายมาใต้เนี่ย7Kทำเหมือนตกมันต้องมีที่ต้นตอขึ้นเลยเนาะเมฆเนาะใช่เนี่ยอันนี้มันข้างล่างนะเว้ยใช่ก็พอได้นะก็พอได้แต่ที่มันไม่ได้คือมันเป็นเหมือนของหมู่บ้านที่แบบวันนี้ถ้าเราต้องไปทำนู่นนี่ไม่ได้ก็คือนู่นจับท้ายเก๋กูจะโดนยิงไหมเนี่ยชัดมาใต้ด้วยแล้วไปไหนต่อว่านไปพี่เต๋าไปหาห้องน้ำก่อนเถอะผมว่านะไม่ไหวมาeverything sleep คำไหนนอนนั่นเดี๋ยวจะไปสลิปในห้องน้ำตอนนี้กูปวดขี้หายเลยโอเคนะ